ผสมกับหน้าตาดีเลยค่ะส่วนในพิธีกรนะคะพี่น้องคะขอเสียงคนหนองคายหน่อยจ้าขอเสียงคนหลักทูมูมเอชหน่อยจ้าโอ้เสียงดังกว่าพนักงานตัวนี้